สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P สุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกท่านไปรู้จักกับโรค Asperger Syndrome กันอย่างลึกซึ้งและรอบด้านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่5นะครับก็จะมีชื่อตอนว่าโรคอันแสนโดดเดี่ยวแต่ไร้ซึ่งความเหงาครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ผมอาจจะพูดในลักษณะของเอาประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟังซะมากกว่านะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่เป็นเชิงวิชาการหรือว่าเชิงทฤษฎีอะไรมากมายนะครับก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เอามาเล่าให้ฟังว่าทั้งชีวิตเนี้ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวในตอนเด็กๆนะครับในตอนเด็กๆตอนโตไม่เท่าไหร่แต่ตอนเด็กๆเนี่ยชอบอยู่คนเดียวแต่ว่ามันไม่เคยเหงาเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังโดยภาพรวมนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงชีวิตผมในตอนเด็กๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าส่วนมากเนี่ยกลุ่ม Asperger เนี่ยจะมีทั้งหมด2ประเภทส่วนใหญ่จะมี2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือประเภทแรกก็คือประเภทที่อยากมีเพื่อนแต่เข้าหาเพื่อนไม่เป็นไม่รู้จักวิธีเข้าหาเพื่อนไม่รู้จักวิธีเล่นกับเพื่อนประเภทนี้อาจจะง่ายหน่อยก็คือถ้าเราสอนเขานะครับให้เข้าหาเพื่อนได้อันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เขาเข้ากับเพื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องสอนเด็กปกติด้วยว่าจะเข้าหากับเด็กกลุ่มนี้อย่างไรนะครับกับอีกประเภทหนึ่งประเภทที่2นะครับประเภทที่2เนี่ยก็คือประเภทนี้เป็นประเภทที่ผมเป็นก็คือประเภทชอบอยู่คนเดียวเลยไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ชอบเล่นกับเพื่อนประเภทนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักที่จะถึงแม้ว่าต้องอยู่กับเพื่อนถึงแม้ว่าจะสอนวิธีเข้าหาเพื่อนก็จะไม่เข้าหาเพื่อนอยู่ดีเพราะชอบอยู่คนเดียวประเภทนี้อาจจะยากนิดนึงตรงที่ว่าจะชอบอยู่คนเดียวเป็นหลักเนาะซึ่งคนประเภทนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าเหงาแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเหงาหรือไม่เหงาอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าหลายๆคนก็ไม่ได้เหงาครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยไม่เหงาครับไม่เหงาเลยครับโลกอันแสนโดดเดี่ยวแต่ไร้ซึ่งความเหงาไปเดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วกันเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไงตั้งแต่ตอนเด็กๆผมเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเท่าที่ผมจำความได้ตั้งแต่ประถมวัยเลยครับตั้งแต่ประมาณสัก3-4ขวบขึ้นไปผมจำได้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สนใจอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอื่นอาจจะเคยเล่าให้ฟังแล้วในตอนอื่นๆนะครับก็คือสนใจเรื่องเกี่ยวกับแผนที่อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ชอบถามคำถามที่ว่าแบบความมืดคืออะไรความร้อนคืออะไรทำไมโลกถึงร้อนอะไรเงี้ยทำไมโลกถึงมืดฟ้าแลบฟ้าผ่าคืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงที่ว่าเป็นคนชอบแผนที่แล้วก็ชอบถนนชอบเสาไฟฟ้าอะไรแบบนี้ ซึ่งมันคือความสนใจที่ไม่ตรงกับเด็กทั่วไปนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่มีเพื่อนเท่าไหร่นักแล้วเราก็ชอบสนใจแต่เรื่องที่เราสนใจเนาะแล้วก็พูดถึงว่าเวลาเราสนใจแต่เรื่องที่เราสนใจเนี่ยเช่นเราสนใจแต่เรื่องแผนที่เนี่ยเราก็จะอยู่แต่กับแผนที่อย่างเดียวเราไม่ต้องการอย่างอื่นเลยครับไม่ว่าเพื่อนคนอื่นเขาจะเล่นอะไรเล่นของเล่นหรือดูการ์ตูนอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ต้องการสิ่งนั้นเลยนะครับเราต้องการอยู่คนเดียวมีความสุขกับการอยู่คนเดียวอย่างเดียวใครจะให้เราเข้าหาเพื่อนเราก็ไม่อยากเข้า คือบางครั้งก็อาจจำเป็นต้องเข้าครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าโดนบังคับให้เข้าแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเข้าชอบอยู่คนเดียวมากกว่ามีความสุขกับการนั่งคุยคนเดียวนั่งยิ้มคนเดียวอย่างที่เคยเล่าให้ฟังไปในตอนก่อนหน้านี้เนาะก็จะมีความสุขกับอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะแล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่เอ่อมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีกระจกมากั้นเราไว้ระหว่างเพื่อนกับเอ่อกับคนอื่นๆกับตัวเรานะครับ เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเห็นเขาแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาจะสื่อคืออะไรเราไม่รู้วิธีเข้าหาเขาเราเพียงแค่เห็นเท่านั้นเองเหมือนกับมันมีกระจกมากั้นเราไว้เท่านั้นนะครับเราเลยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเวลาที่เพื่อนแสดงสัญลักษณ์อะไรออกมาเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่ามึนๆนะครับว่าแบบมันคืออะไรหรออะไรแบบเนี้ยเขาจะสื่ออะไรกับเราอะไรแบบนี้เราไม่เข้าใจนะครับแม้กระทั่งคำพูดบางคำพูดบางทีเพื่อนชวนเล่นชวนอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะครับเล่นคืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเข้าใจด้วยคำพูดแต่มันไม่ได้เข้าใจด้วยความรู้สึก ไม่งงเนาะคือด้วยความรู้สึกเราไม่เข้าใจว่าแบบเราจะไปเล่นกับเขาทำไมเราต้องเล่นเล่นคืออะไรมันสนุกยังไงเวลาเล่นกับคนอื่นเราไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลยเรามีความรู้สึกแต่ว่าแบบชอบเล่นคนเดียวอยู่กับตัวเองมากกว่าอะไรแบบนี้ครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบนี้มากกว่านะเท่าที่ผมจำได้ในตอนอนุบาลนะครับในตอนเด็กๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ และเวลาที่ผมโดนบังคับให้เข้าหาเพื่อนคนอื่นๆผมจะมีความรู้สึกแบบว่าผมอึดอัดครับแบบว่าทำไมเราจะต้องเข้าหาคนคนนั้นด้วยอะไรแบบนี้มันไม่เห็นจำเป็นเลยอะไรเงี้ยทำไมเราจะต้องไปอยู่กับคนคนนั้นนะครับคือผมเนี่ยจะมีความรู้สึกแบบว่าไม่อยากเรียกใครว่าเพื่อนเลยครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกแบบว่านั่นก็แค่คนรู้จักเราจะไม่ได้รู้จักนิสัยจริงๆของเพื่อนคนนั้นผมก็จะไม่เรียกคนนั้นว่าเพื่อนอย่างคนปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเรียกแล้วว่าเพื่อนร่วมคลาสใช่ไหมเพื่อนร่วมห้อง เรียนด้วยกันในห้องเนี่ยก็จะเรียกว่าเพื่อนร่วมห้องละมาถึงปุ๊บเจอเรียกว่าเพื่อนร่วมห้องเลยอะไรแบบนี้แต่ผมจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบผมจะไม่เรียกว่านั่นคือเพื่อนร่วมห้องผมจะเรียกว่าแค่คนรู้จักอันนี้เป็นแบบนี้จนกระทั่งถึงตอนโตนะครับจนกระทั่งถึงเรียนมหาลัยก็ยังเป็นอยู่นะมัธยมเนี่ยเป็นชัวร์ๆนะครับมหาลัยก็ยังเป็นอยู่บ้างนะ
ก็คือมันจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบนี่ก็คือเพื่อนร่วมห้องเฉยๆเพื่อนร่วมคลาสอะไรอย่างเงี้ยมันจะคือเราอาจจะเรียกว่าเพื่อนร่วมคลาสแต่เราไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือเพื่อนร่วมห้องจริงๆเรารู้สึกแค่ว่านั่นคือแค่คนรู้จักเท่านั้นเองอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีกระจกมากั้นเราไว้ระหว่างเรากับเพื่อนคนอื่นๆอะไรแบบนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้เนาะนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกอึดอัดเวลาที่แบบเฮ้ยต้องเรียกคนนี้ว่าเพื่อนทั้งที่จริงๆเราไม่รู้จักเขาเราเพิ่งจะเจอเขาไม่นานหรือว่าเรายังไม่รู้จักนิสัยเขาเราก็จะแบบรู้สึกอึดอัดได้นะอะไรแบบนี้ครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นได้เนาะพอผมเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาเนี่ยปัญหาใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2อย่างด้วยกันครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการไม่สบตาอย่างที่2ก็คือเรื่องของการไม่มีเพื่อนไม่มีกลุ่มเพื่อนครับปัญหาแรกก็คือเรื่องของการไม่สบตาเนี่ยก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่สบตาในตอนเด็กไม่ถึงขนาดไม่สบเลยนะครับยังมีสบบ้างแต่สบน้อยนะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเนี่ยก็สบตาได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่สบ100%อยู่ดีแต่จริงๆโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับมนุษย์ทั่วๆไปคนปกติเนี่ยก็ไม่สบตา100%อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆบ้างอยู่แล้วนะแต่ผมตอนเด็กๆเนี่ยก็คือจะเห็นชัดเจนกว่าว่าจะไม่ค่อยสบตาเท่าไหร่ไม่สบตาในที่นี้ก็คือไม่ใช่แค่ไม่สบตาคนอย่างเดียวแต่ว่าไม่สบตากล้องด้วยครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยพ่อแม่ก็จะแบบเรียกให้แบบยิ้มมองกล้องผมก็จะไม่มองกล้องเลยพ่อแม่ก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่มองกล้องไม่ชอบมองกล้องบางทีอาจจะต้องฝืนมองก็ฝืนมองผมจะมีความรู้สึกแบบว่าไม่ว่าจะสบตาคนหรือว่าสบตากล้องก็แล้วแต่มันจะมีความรู้สึกแบบเครียดแล้วก็อึดอัดอย่างบอกไม่ถูกครับผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมนะแต่มันรู้สึกว่าแบบมันทนมองไม่ได้ครับมันจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบแปลกๆแปลกๆแบบมึนๆนะครับแปลกๆมึนๆอารมณ์ประมาณว่าแบบไม่รู้จะเรียกว่ายังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่อารมณ์ประมาณว่าแบบทนมองไม่ได้มองมันจะรู้สึกแปลกๆมึนๆแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบมันจะรู้สึกเหมือนกับแบบกลัวไม่กลัวดิใช่ไม่ใช่คำว่ากลัวดิมันจะมีความรู้สึกแบบว่าแบบแบบเหมือนกับมีอะไรจ้องมองเราอยู่แล้วเราไม่สบายใจใช้คำนี้กันเครียดอึดอัดน่าจะชัดเจนสุดนะครับมันจะมีความรู้สึกแบบเครียดอึดอัดเหมือนมันมีอะไรจ้องมองเราอยู่แบบแล้วเราไม่ชอบให้คนมาจ้องมองเราอารมณ์ประมาณนั้นนะครับประมาณนี้ด้วยกันอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะนั่นแหละทีนี้ปัญหาใหญ่ของการไม่สบตาก็คือเวลาไปนั่งกินข้าวครับเพราะว่ามันต้องนั่งเป็นคู่แล้วนั่งต้องนั่งตรงกันข้ามกับเพื่อนเวลาไปกินข้าวตอนชั้นประถมศึกษาตอนต้นตอนป .1 ถึงป .3 มันต้องนั่งกินข้าวกับโต๊ะแล้วก็นั่งตรงกันข้ามกันกับเพื่อนผมจะเกลียดมากเลยเพราะว่าผมกินข้าวไม่ลงครับมันต้องเหมือนกับมันต้องเห็นหน้าเพื่อนที่อยู่ตรงกันข้ามอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันต้องสบตาเพื่อนโดยปริยายเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจมองเรานะแต่ว่ามันต้องสบตากันโดยปริยายผมก็เกลียดมากเลยอะไรแบบนี้มันก็จะมีความรู้สึกแบบกินข้าวไม่ลงอะไรแบบนี้ครับนะอันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของเด็กนะครับที่ไม่สบตาก็คือเขาบอกว่าไงนะออทิสติกไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้วเนาะอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับบางคนก็สบตาได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสบตาเท่าไหร่นะผมก็เป็นนะครับไม่สบตานะครับตอนนี้ไม่เป็นแล้วแต่ตอนโตเป็นนะครับแต่ว่าในตอนนี้ก็อาจจะมีแบบไม่กล้าสบตากับสาวคนหนึ่งในบางเวลาแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อาจจะเป็นแบบคนที่เราชอบอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้ไม่เกี่ยวกันอันนี้คนปกติก็เป็นนะ เป็นมุกเฉยๆนะครับอ๋อแล้วก็อันนี้บอกทริคให้แล้วกันนะว่าสำหรับน้องๆที่ยังไม่สบตาเนี่ยก็เวลาเราต้องคือด้วยความที่ว่าเวลาเราพูดคุยเนี่ยมันต้องมีคอนแทคกับกับมนุษย์ใช่ไหมมันก็ต้องมองหน้าคนใช่ไหมถ้าเรามองหน้าคนไม่ได้เราก็มองอย่างอื่นแทนเช่นเราจ้องไปที่จมูกหรือจ้องไปที่ปากเขาแทนครับเนาะมันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าแบบเรามองหน้าเขาครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้จ้องที่สายตาเขาโดยตรงก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปจ้องตาเขาเพราะเราจ้องตาเขาไม่ได้แล้วก็เลี่ยงแทนนะครับแล้วก็จากเดิมเนี่ยเราไม่หันหน้ามองเขาเลยเนาะก็เปลี่ยนกลายเป็นว่าเรามองหน้าเขาแต่ว่าเราโฟกัสไปที่มองปากมองจมูกแทนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นทริคให้น้องๆทุกๆคนเนาะว่าเราไปฝึกดูก่อนที่คุณจะไปมองตาเขาเนี่ยคุณมองที่ปากที่จมูกเขาก่อนก็ได้แล้วค่อยไปฝึกมองตาอีกทีหนึ่งอย่างนั้นก็ได้ครับใช้วิธีนี้เอาก็ได้ครับสำหรับเรื่องของการไม่สบตาครับทีนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของงานกลุ่มครับสำหรับเรื่องของงานกลุ่มเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีกลุ่มประจำนะครับเราไม่ชอบยุ่งกับใครไม่ชอบเล่นกับใครมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีกลุ่มประจำพอถึงเวลาทำงานกลุ่มปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าไม่มีใครเอาเราเข้ากลุ่มครับเพราะด้วยความที่ว่ามันไม่มีกลุ่มประจำไงก็เลยไม่มีเพื่อนคนไหนเอาเราเข้ากลุ่มแล้วเขาไม่รู้จักเราใช่ไหมเขาก็จะเลือกแต่คนที่เขาสนิทเลือกแต่คนที่อยู่ในกลุ่มของเขาในการเอาเข้ามาในกลุ่มเราก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่มีกลุ่มเลยครับไม่มีตัวเลือกเลยนะครับสิ่งที่ผมเกิดขึ้นก็คือผมก็ทำ2อย่างอย่างแรกก็คือทำคนเดียวไปเลยอย่างที่2ก็คือให้ครูเป็นคนบังคับเข้ากลุ่มก็คือสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนเกินนะครับเป็นจำนวนคละนะเป็นส่วนเกินใช้คำนี้กันเป็นส่วนเกินคือสุดท้ายเนี่ยกลุ่มไหนที่ขาดคนนะครับแล้วเขาไม่มีคนนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็เหลืออะไรเงี้ย
ครูก็จะโยนเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นอะไรแบบนี้ก็จะกลายเป็นแบบนั้นไปซะแทนเนาะซึ่งเอาจริงเพื่อนก็ไม่ค่อยอยากเอาผมเข้ากลุ่มเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาไม่สนิทกับผมเขาไม่รู้จักผมไงแล้วเขาก็รู้ว่าผมแปลกๆเขาก็ไม่ค่อยอยากเอาเข้าและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมทำงานกลุ่มแล้วมีปัญหาเพราะว่าเวลาสั่งงานเนี่ยมันชอบคุยไม่รู้เรื่องเวลาคุยงานกลุ่มกันเนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็คือแบบสั่งให้ทำอีกอย่างนึงก็อาจจะทำอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อีกอย่างนึงก็คือไม่ฟังเขาอะไรแบบนี้ก็มีนะครับแบบไม่ฟังใครเลยอะไรเงี้ยทำแต่ตามใจตัวเองก็มีอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่อะผมจะไม่ถึงขนาดไม่ฟังเขาหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นที่ว่าคุยไม่รู้เรื่องมากกว่าแล้วเราเนี่ยไม่รู้จักเขาเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีกลุ่มประจำนะเราไม่สนิทกับเขาเขาก็ไม่อยากเอาเราเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นปัญหาไปเนี่ยคือข้อเสียของการอยู่คนเดียวก็คือถึงเวลาทำงานกลุ่มปุ๊บจะเจอปัญหานี้กันเยอะมากเลยครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมจึงแนะนำว่าน้องๆทุกคนเนี่ยไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องหาจุดบาลานซ์ให้ดีๆนะครับในบางช่วงเวลาเรายังชอบอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวไปแต่ว่าบางช่วงเวลาเนี่ยมันควรจะต้องมีเพื่อนบ้างนะเพราะว่าเนี่ยแหละมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอ่ะมันไม่มีทางอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้อย่างเดียวเนาะบางทีเวลาเจองานกลุ่มแบบนี้มันก็เกิดปัญหาแล้วเนาะมันเจอปัญหาได้แล้วเวลามีงานกลุ่มเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีกลุ่มประจำอะไรแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับนะกับการอยู่คนเดียวอย่างเดียวครับทีนี้เนี่ยผมขอเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังแล้วกันครับตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม .1 แล้วเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้สึกแบบว่าถึงแม้ว่าเราจะเรียกเพื่อนว่าเพื่อนร่วมห้องใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรายังไม่รู้จักกันจริงๆอ่ะผมจะเรียกแค่ว่าคนรู้จักเฉยๆผมจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนจะรู้สึกแค่ว่าคนรู้จักแค่นั้นนะแล้วทีเนี้ยเรียนอยู่ชั้นม .1 เนี่ยมันมีเด็กใหม่เข้ามาผสมด้วยเนาะอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ยประถมต้นเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องกินข้าวตรงข้ามกับเพื่อนอันนั้นคือโรงเรียนบังคับให้นั่งกินข้าวเพราะยังเล็กอยู่แต่หลังจากนั้นพอโตขึ้นมาปุ๊บครับเราก็ซื้อข้าวนั่งกินเองได้แล้วใช่ไหมทีนี้ผมก็นั่งกินคนเดียวตลอดเวลาผมมีความสุขกับการนั่งกินข้าวคนเดียวมีอยู่วันหนึ่งครับตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นม .1 นะผมนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเด็กใหม่ผสมเนี่ยเดินมาหาทั้งกลุ่มเลยที่โต๊ะกินข้าวผมที่ผมกำลังนั่งกินคนเดียวอยู่เขาก็ทักทายบอกผมว่าเชษเหงาไหมเราก็บอกว่าไม่เหงาแล้วก็บอกว่าขอนั่งด้วยสิแล้วก็อยู่ดีๆก็ปึ๊บวางจานข้าวเลยครับแล้วก็มานั่งกับผมทั้งกลุ่มเลยบนโต๊ะเดียวกันแล้วก็เขาก็บอกกับเราว่าเชษกลัวจะเหงาเลยขอไปนั่งกินข้าวด้วยอะไรแบบนี้ผมก็ตกใจครับว่าแบบฮะคุณเป็นใครอ่ะแทบจะยังไม่รู้จักกันมาก่อนเลยอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีปุ๊บมาแบบกลัวเราเหงานะครับอยู่ดีๆก็อยู่ดีก็มากันทั้งกลุ่มเลยแล้วก็ยกจานข้าวมานั่งกินข้าวกับเราทั้งกลุ่มเลยแล้วก็มานั่งแปะแมะกับเราเลยเนี่ยไม่ถามเราสักคำเลยอะไรอย่างนี้มาพูดแค่ว่ากลัวเราเหงาแต่ว่าไม่ถามอะไรเราเลยครับอยู่ดีก็วางจานข้าวมาแล้วก็นั่งกินกับเราเลยอะไรเงี้ยผมก็ตกใจครับแล้วผมก็ไม่ชอบนั่งกินข้าวกับเพื่อนอยู่แล้วใช่ป่ะสิ่งที่ผมทำคืออะไรรู้ไหมผมยกจานข้าวหนีไปนั่งกินข้าวกับผมยกจานข้าวหนีเลยครับแล้วก็ไปนั่งกินข้าวคนเดียวที่โต๊ะอื่นเลยครับนั่นคือสิ่งที่ผมทำในตอนนั้นครับก็คือผมยกจานข้าวหนีไปเลยนะครับก็คือยกไปกินคนเดียวนะครับอะไรเงี้ยเขาก็งงกันเลยครับเขาก็งงกันทั้งกลุ่มเลยว่าแบบฮะยกจานข้าวหนีเขาทำไมอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ไปนั่งกินคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รู้แล้วล่ะเราก็นั่งกินคนเดียวของเราต่อไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วตอนโตตอนม .6 ถึงมานั่งคุยกันใหม่อีกทีนึงเขาถึงมาบอกว่าตอนนั้นเขาไม่ได้กลัวเราผมเข้าใจว่าเขากลัวเราด้วยตอนนั้นแต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลัวเราแต่เขากลัวเราเหงาจริงๆเพราะเขาเห็นเรานั่งกินข้าวคนเดียวเขาเลยคุยกันทั้งกลุ่มว่าไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกับไอ้เชษกันอะไรอย่างนี้นะแล้วเขาก็มีความรู้สึกแบบว่าเขาบอกว่าเขาตกใจเลยที่เรายกจานข้าวหนีเขาไปนั่งกินคนเดียวแล้วเขารู้สึกแบบว่าเขาผิดอะไรกันหรือเปล่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรผิดกับเชษหรือเปล่าเชษถึงยกจานข้าวหนีเขาไปอะไรแบบนี้เนาะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนม .1 ครับแต่มาเคลียร์กันตอนม .6แล้วเราค่อยมาบอกเขาอีกทีนึงว่าอ๋อไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคือเขาจำได้ไงแบบไม่มีอะไรหรอกก็คือแค่เราชอบกินคนเดียวเฉยๆจริงๆอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยไม่มีปัญหากันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาคาใจกันได้ไงว่าเฮ้ยแบบดูดีคุณยกจานข้าวหนีเราไปนั่งกินคนเดียวเรามาหวังดีนะเรากลัวคุณจะเหงาใช่ไหมเรากลัวเชษจะเหงาอะไรเงี้ยก็เลยแบบมานั่งกินข้าวกับเชษกันอย่างเงี้ยปรากฏว่าเชษยกจานข้าวหนีเราไปนั่งกินคนเดียวเลยอะไรเงี้ยแบบกลุ่มเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเชษไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับเราเนาะอะไรแบบนี้ก็เล่าให้ฟังครับว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่นี่แหละคือความเข้าใจยากอย่างหนึ่งของออทิสติกเนาะแล้วก็มันก็คือสิ่งที่เราไม่เข้าใจเพื่อนและเพื่อนก็ไม่เข้าใจเราอะไรแบบนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะว่ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นครับแต่ทีนี้อย่างที่ผมได้เล่าให้ทุกๆคนได้ฟังไปเนี่ยว่าหลังจากม .3 ผมก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากม .3 ผมก็เริ่มที่จะมีกลุ่มแล้วก็จะมีไปเข้ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้บ้างนะครับแต่ว่าจะไม่มีกลุ่มประจำก็จะมีไปกินข้าวกับคนนู้นบ้างไปกินข้าวกับคนนี้บ้างเนี่ยไปเล่นกับคนนู้นคนนี้บ้างนะแล้วก็ช่วงนั้นมันอาจจะมีหลายอย่างครับเช่นเรามีกิจกรรมเช่นเริ่มมีการเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็เล่นกีตาร์อะไรแบบนี้มันก็เริ่มทำให้แบบเราเข้ากลุ่มกับคนได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะนั่นแหละมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตามนั้นก็เริ่มจะไม่กินข้าวคนเดียวแล้วเริ่มจะเข้าหาเพื่อนเข้าใจเพื่อนมากขึ้นแล้วเพื่อนก็เริ่มเข้าใจเรามากขึ้นในทางเดียวกันแบบนี้
นั่นแหละตอนนั้นน่ะตอนก่อนจะจบม.6 เพื่อนกลุ่มนั้นน่ะถึงมาคุยกับผมไงเรื่องที่เรานั่งกินข้าวคนเดียวแล้วเรายกข้าวหนีเขาไปอะไรเขาถึงมานั่งคุยกับผมไงอะไรอย่างเงี้ยถึงมาเคลียร์กันตอนนั้นเนาะมันก็เริ่มเข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นตอนม.1เนี่ยเคลียร์กันไม่รู้เรื่องหรอกครับตอนนั้นมันยังเด็กกันอยู่ด้วยนะแล้วก็เป็นแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งถึงชั้นมหาลัยก็เริ่มที่จะมีเพื่อนมากขึ้นเนาะเพื่อนจะยอมรับเรามากขึ้นเพื่อนก็อาจจะเห็นเราเป็นตัวตลกตัวแปลกๆนะครับเพื่อนก็จะไม่รู้หรอกว่าเราเป็นอะไรแต่จะรู้สึกแค่ว่าเราแปลกๆนะแล้วก็ดูเรามึนๆตลกดีแต่ว่านิสัยดีนะครับเขาก็เลยคบเราส่วนมากมันเป็นเพราะนิสัยไงเพราะนิสัยเราเนี่ยไม่ได้นิสัยแย่นะเพื่อนก็เลยยอมรับเราอะไรแบบนี้จนกระทั่งถึงมหาลัยก็เป็นแบบนั้นเนาะพอมหาลัยก็เป็นแบบเดียวกันครับนะแล้วก็นั่นแหละก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนผู้ชายนะครับประมาณ 80% จะเป็นเพื่อนผู้ชายนะครับในตอนมหาลัยนะเพื่อนผู้หญิงไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันในตอนปัญหากับเพศตรงข้ามนะครับก็คือเพศหญิงนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับที่แบบเยอะเลยนะครับตอนเรียนป.ตรีเนาะจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่บ้างกับผู้หญิงวัยเดียวกันเนี่ยก็จะเจอปัญหาได้หลายอย่างเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็เอามาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ประมาณนี้แล้วกันเนาะว่าโลกของเราเนี่ยมันดูแสนโดดเดี่ยวมันดูเหมือนกับว่าจะเหงาแต่ในความเป็นจริงเราไร้ซึ่งความเหงาครับสุดท้ายเนี่ยผมเข้าใจน้องๆทุกๆคนที่เป็นกลุ่ม Asperger Syndrome ดีนะครับว่าจะให้เราเนี่ยเหมือนกับคนปกติไปเลยเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกเนาะในบางช่วงเวลาเราก็ยังชอบอยู่คนเดียวอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเราอยากจะแนะนำว่าเราจะต้องหาจุดบาลานซ์ให้ดีๆครับในช่วงเวลาไหนเนี่ยที่ต้องอยู่กับสังคมก็คือต้องอยู่กับสังคมนะเราไม่มีทางอยู่คนเดียวได้ตลอดเวลาแต่ช่วงเวลาไหนที่เราชอบอยู่คนเดียวก็ชอบอยู่คนเดียวไปถ้าคุณเป็นสายที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันมี2แบบก็คืออยากมีเพื่อนแต่หาเพื่อนเข้าหาเพื่อนไม่เป็นอย่างที่2ก็คือไม่อยากมีเพื่อนชอบอยู่คนเดียวไอ้ประเภทที่2คือชอบอยู่คนเดียวเนี่ยคุณต้องเข้าใจนะว่าในบางเวลามันอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2แบบนะครับอันนี้คำแนะนำเนาะประเภทแรกก็คือประเภทที่จำเป็นจะต้องอยู่กับเพื่อนประเภทที่2ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่กับเพื่อนถ้าช่วงเวลาไหนที่จำเป็นต้องอยู่กับเพื่อนเนี่ยก็แนะนำว่าคุณต้องลดความเป็นตัวเองลงมาหน่อยคุณต้องลดเขาเรียกว่าอะไรลดความหัวร้อนนะครับลดอารมณ์ลดความเอาแต่ใจลดทุกอย่างแล้วก็แบบถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจเพื่อนก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ผ่อนลงบ้างอะไรแบบนี้พยายามซอฟตัวเองลงบ้างอะไรแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ปัญหาน้อยลงจะได้เข้าหาเพื่อนได้อะไรแบบนี้เนาะจะได้แบบต้องอยู่กับเพื่อนต้องคุยงานกับเพื่อนต้องทำงานกับเพื่อนอะไรก็ว่ากันไปเนาะอะไรแบบนี้แต่ในช่วงเวลาอีกเวลาหนึ่งคือเวลาที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับเพื่อนไอ้เวลาเนี้ยคุณไม่อยากอยู่กับใครคุณก็ไม่ต้องอยู่คุณก็อยู่คนเดียวไปนะครับก็ดูคล้ายๆคน introvert ไปนั่นเองเนาะแต่จริงๆไม่เหมือนกันนะครับผมเคยทำคลิปพูดไปแล้วนะครับว่า introvert กับ Asperger syndrome เนี่ยต่างกันนะครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณไม่อยากอยู่กับใครคุณก็ไม่ต้องอยู่กับใครช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับใครคุณก็อยู่คนเดียวไปนะครับก็คุณก็อยากแบบไม่อยากทำอะไรคุณก็ไม่ต้องทำก็ไม่เป็นไรคุณก็ผ่อนเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่อยากให้เครียดมากนะครับเพราะว่าถ้าจะต้องแบบเฮ้ยต้องลดความเป็นตัวเองนะครับต้องลดความเป็นตัวของตัวเองลงไปให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเครียดตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาไหนที่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับใครคุณก็อยู่คนเดียวแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองไปอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้เนาะส่วน introvert กับ Asperger syndrome เนี่ยเคยพูดไปแล้วนะครับว่ามันต่างกันตรงที่ว่าintrovert เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องทักษะสังคมและมีความยืดหยุ่นที่ปกติแค่ว่า introvert เป็นคนที่มีบุคลิกที่ชอบอยู่คนเดียวแค่นั้นเองไม่ชอบเข้าหาสังคมนะครับคือ introvert ก็คือเป็นบุคลิกภาพอย่างหนึ่งที่ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าสังสรรค์สังคมอะไรแบบนี้ลองไปหาข้อมูลรายละเอียดดูเนาะแต่ว่า introvert เนี่ยถ้าคีย์เวิร์ดสำคัญนะ introvert ถ้าจำเป็นต้องเข้าสังคมเขาสามารถเข้าสังคมได้ตามปกติเพราะเขาไม่มีปัญหาเรื่องทักษะสังคมครับแค่เขาชอบอยู่คนเดียวเป็นนิสัยที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ Asperger syndrome นั้นก็คือกลุ่มออทิสติกนั่นแหละก็คือเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งที่ขาดทักษะสังคมนะครับอันนี้คือความแตกต่างเนาะลองไปดูรายละเอียดได้นะครับผมเคยพูดไว้ในคลิปอื่นๆแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับก็หวังว่าจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจกลุ่มโรคของ Asperger syndrome ได้ไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ